ลองกล้องวันนี้ปะจะพาหมูไปเชือดนะครับวันนี้ไปเลย
ทางขึ้นน้ำตกแล้วครับลองว่าบางลมจะขึ้นได้ไหมใช่เลยว่าครับใกล้ถึงทางขึ้นน้ำตกแล้วครับอากาศดีมากครับครับถึงทางขึ้นแล้วครับอากาศดีมากสายป่าสายธรรมชาติครับทางค่อนข้างลำบากครับ
ได้ล่ะอ๋อน้ำมันมันบ่ลงอ่ะมันลิงอ่ะนี่ใกล้ถึงแล้วมีเส้นเดียวเนี่ยกันไปปุ่นละดับเหรอน้ำมันแบบนี่ก็หามันมาอยู่นั่นเงี้ยเนาะเขาเกี่ยวเข้าหมดแล้วเนี่ยไป
ถมาจอดนี่กันรถจอดนี่ก็ได้จอดท่านก็ได้รถไปมันได้อะตามมาดูน้ำตกครับสวยงามมากโอ้น้ำตกอะไรน้ำตกสองแควนี่หมูมาถึงแล้วอุ้ยลงไปพอนึกไงสวยงามมากครับเมนูแอปจีนครับสูตรแม่ป้าหลวงนี่บรรยากาศคือขอไงเดี๋ยวเข้ากินน้ำเสร็จเดินทางครับเดี๋ยวจะไปดอยลี่ไข่ต่อ
เลยเลยเลยไล่ด้วยกัน